วันนี้ขอนำเสนอ Hill Audio รุ่นอะไรครับ Audio Interface แล้วพบกันสวัสดีครับผมเอกฟิวชั่นครับผมเดย์ฟิวชั่นครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วใช่พร้อมกับแบรนด์น้องใหม่จากประเทศอังกฤษสัญชาติอังกฤษเข้ามาอยู่ในอ้อมอกของพวกเรา Fusion Far East เป็นที่เรียบร้อยมันคืออะไรครับพี่เดย์มันคือ Audio Interface เอากล่องออกไปดิเขาจะได้เห็นบังอยู่ได้แล้ว Audio Interface Hill Audio เป็น Audio Interface รุ่น UAI 2210ไม่ผิดรุ่นนะไม่ผิดรุ่นนี่ไงจดไว้นี่ไงใช่จดไว้นี่ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่ามันจะใช้ยังไงบ้างมันคืออะไรอีกสักครู่ครับแล้วเจอกันกลับมาแล้วนะครับกับเจ้าสิ่งนี้ครับ Hill Audio Interface เรียงกันหน่อยพี่ Hill Audio ชื่อแบรนด์โอเคอย่าสับสนชื่อแบรนด์ก็คือ Hill Audio โทษทีครับเป็นสินค้าใหม่ครับสินค้าใหม่แล้วก็เป็น Audio Interface ชื่อสินค้าคือ Hill Audio เป็น Audio Interface จำไว้นะครับ UAI 2210ครับผมแม่นมากรุ่นนี้ท่องมาเลยมันคืออะไรเข้าเรื่องเลยมันคืออะไรนี่เป็น Audio Interface นะครับก็ง่ายๆก็เราสามารถจะแปลงสัญญาณจากอนาล็อกเป็นดิจิตอลได้แล้วก็แปลงสัญญาณจากดิจิตอลไปเป็นอนาล็อกได้ด้วยคอนเวิร์ตกันไปกลับมาแต่หลักใหญ่เลยก็คือเพื่อใช้งานกับคอมพิวเตอร์ใช่สำหรับคนที่อัดเสียงบันทึกเสียงด้วยบันทึกเสียงที่บ้านก็ได้หรือว่าจริงๆเราใช้งานกับงานไลฟ์หรืองานโชว์ก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าเราก็ต้องต่อสายสัญญาณเนี่ยไปเข้ากับคอมพิวเตอร์ไปเข้ากับมิกเซอร์อย่างต่างแล้วก็เพลย์ซาวด์จากคอมพิวเตอร์แล้วก็ให้ตัวเนี้ยแปลงไปเข้าที่มิกเซอร์อีกทีนึงแล้วก็เปิดเสียงออกไปจริงๆมันก็คือเหมือนกับมีพรีแอมในตัวด้วยนั่นแหละมีด้วยเพราะเราสามารถที่จะต่อไมโครโฟนเข้าไปได้ที่ตัวมันเองตรงเลยต่อตรงไปเลยนะครับทั้งไมโครโฟนหรือว่าอินสตูเมนต์ก็ได้นะครับแต่ต้องเลือกฟังก์ชันหน่อยสมมุติผมเล่นกีตาร์อะคูสติกที่มีพรีแอมในตัวก็ไอ้ตัวนี้เสียบเข้าไปเลยก็มันก็มัลติฟังก์ชันสามารถเป็นเหมือนกับ direct box ใช่สัญญาณได้คล้ายๆแบบนั้นลักษณะสามารถเอาไปบันทึกลงคอมพิวเตอร์ได้เลยพี่เสียบกีตาร์เสร็จปุ๊บหลักๆเลยก็คือในความเข้าใจของคนทั่วไปซึ่งก็น่าจะถูกต้องก็คือมันก็มีหน้าที่เหมือนพรีแอมส่วนหนึ่งก็คือขยายสัญญาณก่อนที่จะไปถึงปลายทางให้มันมีความเขาเรียกนะอบอิ่มไม่ใช่อบอันนะอบอิ่มเมื่อสัญญาณไม่แห้งคือมันก็ขยายสัญญาณนิดนึงเพราะว่าอย่างสัญญาณที่มาจากพวกอินสตูเมนต์พวกนี้บางทีสัญญาณมันมาน้อยใช่ไหมครับเราเอาสัญญาณตรงๆนั้นไปออกมิกเซอร์เอาไปออกอะไรมิกเซอร์เลยหรือว่าถ้าเราไปเร่งให้มันดังอย่างเดียวตรงปลายทางสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันก็เหมือนกับที่พี่เดย์ชอบบอกคือเหมือนเอาทองสลึงไปตีมันบาทมันก็จะแค่ใหญ่แต่ว่ามันก็จะมีอะไรที่มันตามมาเยอะมี noise มีอะไรเนี่ยใช่แล้วก็อาจจะ distort คือมีเสียงแตกแล้วการที่ใช้ปลีเนี่ยจะสะดวกกว่าในการใช้งานใช่แล้วก็มันไม่ได้มีแค่ปลีเท่านั้นครับนะครับมันยังมีอย่างอื่นด้วยนะครับก็อย่างนี่เรามีช่อง headphone ให้ด้วยก็เช็คจากที่นี่ได้เลยมีตัวนี้ต่อคอมพิวเตอร์เสร็จบันทึกเช็คมอนิเตอร์ headphone ได้นะครับแล้วก็มีแฟนทอมสำหรับให้พลังงานกับไมโครโฟนที่เป็นเซนเซอร์ด้วยโอ้โหยอดเยี่ยมมากแล้วไม่ใช่แค่นั้นมีอะไรอีกครับนี่ข้างหลังเราตกลงเดี๋ยวอันไหนมันข้างหน้าข้างหลังอันนี้ข้างหน้าโอเคอย่าสับสนนะครับอันนี้ข้างหลังอันนี้ข้างหลังโชว์หน่อยยกโชว์หน่อยเดี๋ยวกล้องไม่เห็นจ้องก็จ้องอยู่พี่กล้องก็จ้องอยู่ข้างหลังนี่ก็จะมี USB USB เนี่ยใช้ต่อกับคอมพิวเตอร์เพื่อส่งสัญญาณกันไปมาแล้วก็รับพลังงานจากคอมพิวเตอร์ด้วยพลังงานจากคอมพิวเตอร์อันนี้สังเกตจะไม่มีรูอะแดปเตอร์เสียบนะครับปกติเราจะมีพวกอะแดปเตอร์ AC ก็มันเพื่อใช้งานกับคอมพิวเตอร์โดยเฉพาะใช้ไฟจากคอมพิวเตอร์แล้วก็มีMIDI ด้วยนี่แหละสำคัญMIDI นี่เราก็ใช้ในการบันทึกเสียงหรือว่าทำเดโมที่บ้านก็ต่อเข้ากับคีย์บอร์ด
ใช่ไหมครับแล้วก็เล่นปุ๊บมันก็บันทึกมิดีไปได้ก็เท่ากับว่ามันเป็นซาวด์การ์ดแล้วก็เป็นมิดีในตัวหรือว่าใช้เป็นการสั่งงานคอนโทรลต่างๆผ่านมิดีได้นะครับแล้วก็ยังมีอนาล็อกเอาท์ด้วยอันนี้ก็ต่อไปเข้าคือมันสามารถสวิตช์เป็นอนาล็อกเป็นดิจิตอลเป็นอนาล็อกได้ใช่ครับก็สะดวกแค่สลับข้างแค่นั้นสะดวกกับการใช้งานเพราะว่ามันก็ส่งกันไปมาใช่ไหมต่างเขาเรียกอะไรแลกเปลี่ยนขึ้นอยู่จะเข้าด้านไหนออกด้านไหนว่างั้นเถอะเรียกแลกเปลี่ยนโครโมโซมไม่ผมหมายถึงมันจะเข้าทางไหนออกทางไหนมันก็จะใช่ไหมขึ้นอยู่กับเราต้องการวัตถุประสงค์การใช้งานแบบไหนก็ค่อนข้างจะยืดหยุ่นใช้งานได้หลากหลายผมว่ามันก็เพิ่มความสนุกให้กับคนที่ทำงานบันทึกเสียงตามที่ต่างๆโดยมีคอมพิวเตอร์มีไอ้เจ้าตัวนี้ตัวเดียวจบเลยก็ใส่ได้2ไมค์ถ้ามี3ไมค์ก็รอก่อนใส่ทีละ2ผมว่าอย่างที่พี่พูดเมื่อกี้โอเคแล้วจบเหอะจบซื้อที่ไหนครับที่ Fusion Far East ครับRCA ที่เดิม Block G ที่เดิมนะครับแล้วก็สนับสนุนตัวแทนจำหน่ายใช่และตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับสนับสนุนผู้นำเข้าอย่างถูกต้องตามกฎหมาย Fusion Far East อย่าไปหิ้วมาให้มันเหนื่อยอย่าไปหิ้วมาเลยอย่าไปหิ้วให้มันเหนื่อยซื้อที่นี่ง่ายกว่าใช่ครับของก็มีให้เลือกเยอะแยะมีการรับประกันมีเซอร์วิสมีอะไรเรียบร้อยมาพูดคุยกับเราก็ได้และหิ้วนี่ก็ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวโอ้ยเดี๋ยวมีเยอะครับเดี๋ยวมีเยอะอันนี้ปฐมฤกษ์ค่อยๆทยอยกันมาใช่ครับแล้วราคานี่ก็โอ้ยเป็นราคาที่โอเคเลยเป็นมิตรมากเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมิตรกับเรานี่แหละมิตรกับกระเป๋าเรานี่แหละเดี๋ยวเราก็ว่าจะซื้อไปลองเดี๋ยวเราก็จะมีทำเพลงลองแล้วพี่ลองมา2 อาทิตย์กว่าแล้วคุณแอบไปลองได้ไงเนี่ยผมไม่ได้ลองเลยเจ๋งใช่ได้เจ๋งอ่ะจบจริงแล้วไปแล้วครับสวัสดีครับกล่องหน้ามาลองโยนเฮ้ยไม่เอาอย่างนี้เหรอเดี๋ยวเราโอเคเลยฮิว